สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะวันนี้จะมาแก้ปัญหาเรื่องการเก็บสายนะครับเป็นหูฟังนะครับที่เราใช้ก็มันจะม้วนพันกันยุ่ยนะครับดึงกันยากนะครับทีนี้จะมาแก้ปัญหาตัวนี้โดยใช้เป็นหลอดได้เก่านะครับกลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมนะครับผมจากน้าหนุ่ยคุยขยะครับผม